ดีไหมครับ 저는 오늘 아침 맛있게 먹었습니다. เมื่อเช้ากับเจ้าลูกสาวกินข้าวอร่อยมาก 몇 년 전에 왔을 때보다 훨씬 더 아침이 좋아진 것 같아요. เห็นว่าอาหารที่จัดนะสวยกว่าอร่อยกว่าปี7 ปีที่ผ่านมา 이 목회자 훈련은 날로 새롭게 될 것을 믿습니다. ข้าพเจ้าเชื่อได้ว่าการศูนย์อบรมแห่งนี้พัฒนาดีขึ้นเรื่อย 어제는 설교가 어떤 의미를 갖고 있는가 하는 것에 대한 얘기를 나눴습니다. ๆเมื่อคืนพี่น้องฟังถึงเรื่องอะไรครับความหมายแห่งการเทศนา 오늘은 설교가 실제적으로 목회에 어떤 영향을 미치는지에 대한 얘기를 나누려고 합니다. วันนี้ครับผมจะแบ่งปันถึงเรื่องหนึ่งว่าเราเทศนาและจะมีอิทธิพลต่อคริสตจักรอย่างไร 무슨 이제 이론적인 얘기를 하려고 합니다. ไม่เกี่ยวกับทฤษฎีนะครับ 제가 목회하면서 경험한 그런 경험적 얘기를 좀 나누려고 하는 것입니다. อยากจะแบ่งปันถึงประสบการณ์ในการรับใช้ด้วยการเทศนา 목회자에게 있어서 설교가 왜 이렇게 중요한가? เราน่าคิดว่าทำไมเราเทศนาหรือการเทศนามีความสำคัญอะไร 설교를 잘하면 เมื่อเทศนาดี 헌금이 들어갑니다. เห็นว่านะครับมีพี่น้องถวายทรัพย์มากขึ้นเพราะได้รับพระคุณครับ 목회 사역을 하면서 목회자 입장에서 헌금은 결국 가벼운 것은 아닙니다. ในการรับใช้ของผู้รับใช้เราให้ความสำคัญกับจำนวนเงินถวายทุกครั้งครับ 결국 우리가 하나님의 일을 하려고 한다면 ทำไมครับเราจำเป็นต้องใช้เงินในการรับใช้ใช่ไหม 돈이 필요하기 때문에 ต้องการเงิน 헌금을 위해서 설교하는 것은 아닙니다. ไม่ใช่ว่าเราเทศนาเพื่อให้พี่น้องถวายทรัพย์มากขึ้นไม่ใช่ครับ 그러나 우리가 설교를 잘한 결과가 헌금이 늘어나는 것으로 แต่ผู้ 나타납니다. รับใช้พระเจ้าแบ่งปันเพราะว่าเจ้าพระเจ้าดีให้พี่น้องรับพระคุณเขายินดีที่จะถวายมากขึ้นครับนี่เป็นผลแห่งการเทศนา 저는 이제 지금까지 한 38년 정도 이제 목회를 했습니다. ข้าพเจ้าได้รับใช้มานานปีนี้เป็นปีที่38 근데 한 번도 교회에서 헌금을 강조해 본 적이 없습니다. ระหว่าง31 ปีที่ผ่านมาข้าพเจ้าไม่เคยเน้นถึงเรื่องถวายทรัพย์ครับ 그런데도 한 번도 재정이 마이너스가 된 적이 없습니다. แม้ว่าไม่ได้เน้นเรื่องนั้นเป็นจริงแต่เห็นว่าพี่น้องร่วมกันถวายทรัพย์มากขึ้นไม่เคยนะครับเจอคำว่าปิดลง 제가 농촌에서는 한 20명 정도 모이는 교회에서 목회를 한 적이 อาจารย์ 있습니다. ก็เคยรับใช้คริสตจักรเล็กที่ชนบทมีพี่น้องร่วมนมัสการสัก20 คน 이제 그 다음에는 이제 한 700명 정도 되는 교회에서 목회를 หลัง 했습니다. จากนั้นนะครับรับเชิญไปเป็นโสโบในคริสตจักรที่มีพี่น้องร่วมนมัสการสัก700 คน 지금은 이제 한 1,200명 되는 교회에서 목회를 하고 있습니다. เวลานี้ครับรับใช้ในคริสตจักรใหญ่กว่าพี่น้องร่วมนมัสการสัก 1,200 근데 어느 교회에서 목회를 하든 ไม่ว่าข้าพเจ้ารับใช้ในคริสตจักรใด 처음 시작보다는 항상 해마다 그 헌금의 액수가 늘어났습니다. เห็นว่านะเงินถวายทุกปีนั้นมากขึ้นครับ 그러나 한 번도 성도들에게 헌금을 강요해 본 적이 แต่ 없습니다. ไม่เคยเน้นการถวายทรัพย์แก่พี่น้องในคริสตจักร 지금 있는 교회에 부임해서 지금 7년째 목회를 하고 있습니다. คริสตจักรปัจจุบันนี้ข้าพเจ้าได้รับใช้7 ปีแล้วครับ 역시 이 교회 와서도 한 번도 설교를 강요해 본 적이 ระหว่าง 없습니다. 7 ปีที่ผ่านมาข้าพเจ้าไม่เทศนาถึงการถวายทรัพย์ 그런데 해마다 이게 교회 재정이 늘어나고 있습니다. แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับทุกปีนะครับพี่น้องถวายทรัพย์มากขึ้น 그것이 설교입니다. นี่คือผลแห่งการเทศนา 설교는 영적인 양식과 같아서 การเทศนาเป็นเหมือนอาหารไฟวิญญาณครับ 우리가 이제 짐승을 기른다고 한다면 สมมุติเราเลี้ยงฝูงสัตว์ 짐승을 잘 먹이면 เราเลี้ยงดูดี
젖이 풍부하게 เรา 나옵니다. ได้นมจากวัวหรือแพะแกะใช่ไหมครับ 그런데 짐승은 잘 먹이지 않으면서 젖을 짜려고 한다는 แต่ต 거예요. รงกันข้ามนะเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเลี้ยงดูแต่อยากได้นมดีๆเป็นไปได้หรือเปล่า 젖도 잘 나오지 않고 ไม่สามารถจะรับนะนมดีๆจากนะสัตว์ตัวนั้น 억지로 짠 짐승도 บัง 고통스러워요. คับบีบนมเกิดอะไรขึ้นครับบางเจ็บใช่ไหมครับเรารู้สึกเสียดาย 많은 목사님들이 사역을 하면서 사역, 일에 집중하는 거예요. น่าเสียดายผู้รับใช้หลายคนนะเน้นการงานในคริสตจักร 이번에 우리가 선교합시다. เขาเสนอโครงการเราจะมีส่วนในการทำมิชชั่นต่างประเทศ 선교 헌금을 하십시오. หรือเราขอให้พี่น้องถวายทรัพย์เพื่อมิชชั่นต่างประเทศ 이번에 우리가 구제하려고 ใน 합니다. ครั้งนี้เราตั้งใจที่จะทำทาน 구제 헌금을 하십시오. ขอพี่น้องถวายทรัพย์เพื่อทำทาน 예배당을 좀 새롭게 เรา 고치려고 น่าจะ 합니다. ปรับปรุงนะภายในอาคารนมัสการ 또 건축 헌금을 하십시오. ขอให้พี่น้องร่วมกันถวายเพื่อสร้าง 모든 목적과 명분은 다 좋습니다. ผู้รับใช้พระเจ้าเสนอโครงการดีนะครับไม่น่าตำหนิเขา 그러나 사실 사역에 집중하다 보니까 헌금을 강조하는 꼴이 된 것입니다. แต่เขาไม่ค่อยเน้นการเทศนาแต่เขาเน้นงานก็เลยพี่น้องนะก็เลยเรารู้สึกนะครับไม่ค่อยพอใจ 근데 그럼에도 불구하고 목표한 것처럼 풍성하게 헌금이 모이지 않는 거죠. ไม่ว่าเราผู้รับใช้พระเจ้าเสนอโครงการต่างๆแต่ไม่ได้เน้นการเทศนาของตัวเขาเขารู้สึกนะครับหมดหวังมาก 왜냐하면 설교가 빈약하기 때문에 그렇습니다. อะไรเป็นสาเหตุครับโสโบไม่ค่อยเน้นการเตรียมการเทศนานี่เป็นนะครับจุดอ่อน 그런 목적이나 어떤 그 명분을 이야기하지 않아도 성도들에게 풍성한 은혜를 주면 넘치는 꼴이 넘치는 젖이 나오게 돼요. ไม่ว่าผู้รับใช้พระเจ้าไม่ได้รณรงค์ท้าแต่กับพี่น้องว่าเราจะทำนี่ทำนู่นแต่ผู้รับใช้พระเจ้าเตรียมคำเทศนาให้เขากินอิ่มบริบูรณ์เกิดอะไรขึ้นเขาถวายซ้ำแล้วมีส่วนในการรับใช้แน่นอน 그래서 헌금은 교인들의 영적 상태를 보여주는 역할을 하는 것이죠. การถวายทรัพย์ของพี่น้องในคริสตจักรเป็นเหมือนดัชนีนะหนึ่งว่าเขากำลังรับพระคุณผ่านทางผู้รับใช้พระเจ้าอย่างไร 여러분들은 우리가 예수를 잘 믿으면 하나님께 복을 받는다고 믿으시나요? พี่น้องเชื่อหรือเปล่าว่าเราเชื่อในพระเยซูดีจะรับพระพรจากพระเจ้าไหมครับเชื่อไหม믿죠. 만약 그렇다면 여러분의 성도들이 신앙생활을 잘한다면 복을 받아야겠죠. ใช่ครับเมื่อกี้พี่น้องอะไรเห็นด้วยกันว่าใช่เมื่อเราเชื่อในพระเยซูหรือเชื่อฟังดีนั้นจะรับพระพรแน่นอนอย่างนั้นเรามีความหวังกับพี่น้องในคริสตจักรว่าไงให้เขาเชื่อฟังดีแล้วจะรับพระพรจากพระเจ้าเรื่อยๆใช่ไหม 그 성도들이 하나님께 복을 받았다는 열매 중에 하나가 헌금인 것이죠. พี่น้องถวายทรัพย์นี่เป็นนะครับหลักฐานว่าไงเขากำลังรับพระพรจากพระเจ้า 만약 어떤 성도가 헌금을 잘하지 않는다면 มีสมาชิกคนหนึ่งเขาไม่ค่อยถวายทรัพย์ 그 성도가 실제 지금 어렵게 살고 있거나 มีสาเหตุหลายอย่างเช่นเขาอยู่ในสภาวะไม่ค่อยดีทางเศรษฐกิจก็เลยไม่สามารถถวายทรัพย์ได้ 어렵게 살고 있지 않은데도 헌금하지 않는다면 신앙이 병든 것이죠. แต่เห็นเขาว่าเขาไม่มีปัญหากับเศรษฐกิจของครอบครัวแต่เห็นว่าไม่ถวายทรัพย์อะไรเป็นสาเหตุครับเขามีความเชื่อไม่ค่อยดี 하나님을 잘 믿어서 물질적으로도 복을 받고 เขาเชื่อฟังพระเจ้าแน่นอนจะรับพระพรจากพระเจ้า 영적으로도 바로서 있다면 เขามีความเชื่อดีนั้น 그 사람은 반드시 헌금을 풍성하게 하게 เขา 되는 ถ 것이죠. วายทรัพย์แน่นอนครับแล้วก็นะมีมากขึ้นแน่นอน 이런 면에서 헌금은 여러분들이 설교 사역을 잘하고 있는지 못하고 있는지를 평가해 볼 수 있는 하나의 기준점이 되기도 합니다. ขอทางไทยผู้รับใช้นะครับเราน่าจะดูจำนวนเงินถวายแต่ละครั้งนี่เป็นการชันว่าไงครับเป็นสภาพว่าตัวเรานะเลี้ยงดูพี่น้องด้วยพระวจนะพระเจ้าดีหรือไม่ดี 여러분들이 그 사역을 잘해서 성도들이 하나님의 복을 받고 영적으로 바라선다면 반드시 풍성한 헌금을 하게 되죠. ใช่ครับเรารับใช้ดี
แล้วก็ให้พี่น้องนะรับพระคุณด้วยคำเทศนาของเราเขาจะถวายสัตย์แน่นอน 저는 이런 면에서 목회자가 물질적인 어려움을 극복하는 방법 중에 하나도 열심히 설교하는 거라고 믿습니다. ข้าพเจ้านะครับแนะนำเรื่องเงินแก่พี่น้องได้ว่าเราเทศนาดีนะครับพี่น้องรับพระพรคริสตจักรนั้นรับเงินถวายมากขึ้นแน่นอน 물론 목사는 돈 벌기 위해서 설교하는 사람은 아닙니다. ผู้รับใช้พระเจ้าเทศนามีเป้าหมายว่าอยากได้เงินเดือนมากขึ้นหรือเปล่าไม่ใช่ครับ 또 부자가 되기 위해서 목사가 된 것도 아닙니다. เราถวายตัวอยากจะเป็นคนรวยในโลกไม่เกี่ยว 우리들은 하나님의 나라를 위해서 기꺼이 가난을 선택한 사람들입니다. เรายอมเลือกความยากจนเห็นแก่แผ่นดินของพระเจ้าด้วย 그러면 그것은 우리가 하나님께 헌신하는 것이지 นี่คือการถวายตัว 물질이 빈약한 것은 아닌 것입니다. ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับคำว่านะครับยากจนไม่เกี่ยวนะครับ 한국 목회자들도 목회하면서 생활고의 어려움 때문에 힘들어합니다. ทุกวันนี้ครับผู้รับใช้เกาหลีนะมากกว่าครึ่งหนึ่งนะมีความยากลำบากทางด้านเศรษฐกิจในครอบครัว 태국은 잘 모르겠지만 ครับจะไม่รู้จักนะครับผู้รับใช้ไทย 한국에 있는 일부 목회자들 가운데는 생활고의 어려움 때문에 목회도 하면서 일도 하는 분이 있습니다. เขาจะรู้จักผู้รับใช้เกาหลีนะครับเขาบอกว่าคริสตจักรช่วยไปไม่ได้ข้าพเจ้าจำเป็นต้องทำงานบางครั้ง 그런데 결과가 좋게 맺어진 사람이 현재로서는 없습니다. แต่ว่าข้าพเจ้าไม่เคยเจอผู้รับใช้ที่มีอาชีพเสริมแล้วก็รับใช้ได้ดีไม่เคยเห็นมา 왜냐하면 일을 하는 동안에 ขณะที่เขาทำงาน 설교를 준비하는 시간이 적어질 수밖에 เขา 없습니다. มีเวลาน้อยลงที่จะเตรียมคำเทศนาใช่ไหมครับ 성도들이 풍성한 꼴을 먹고 있지 못하기 때문에 ในที่สุดพี่น้องในคริสตจักรนั้นไม่ค่อยรับอาหารไฟวิญญาณกินได้ 풍성한 젖을 만들지 못하는 것입니다. เหมือนกับว่าตัวผู้รับใช้ไม่ได้ทำนมที่ดีแก่พี่น้องในคริสตจักร 저는 이제 이 문제를 해결하는 하나님의 방법은 목사가 영적인 꼴을 성도들에게 잘 먹이는 거라고 저는 믿습니다. ข้าพเจ้าจึงแน่ใจว่าผู้รับใช้พระเจ้าต้องเตรียมอาหารไฟวิญญาณคือเตรียมคำเทศนาดีนี่เป็นสิ่งสำคัญกว่า 그래서 여러분들이 설교에 좋은 열매를 맺는다면 반드시 그것은 풍성한 헌금의 열매로 갖고 오게 ขอ 됩니다. พูดอีกครั้งนะครับผู้รับใช้พระเจ้าเตรียมคำเทศนาดีๆแล้วก็ป้อนให้พี่น้องในคริสตจักรอิ่มๆเกิดอะไรขึ้นครับเขามีความเชื่อดีรับพระพรพระเจ้ามากแล้วถวายสัตย์มากขึ้นคริสตจักรช่วยตัวเองได้เลย 두 번째는 이제 설교가 교회를 또 부흥하게 만든다는 것입니다. แล้วก็เมื่อเราเทศนาดีเกิดผลอะไรครับเห็นว่าคริสตจักรเติบโตขึ้นตามหัวข้อใช่ไหมครับเทศนาและการเติบโตของคริสตจักร 교회는 목사의 설교가 성도에게 들리는 만큼 사람들이 모입니다. คริสตจักรท้องถิ่นนะได้เจอพี่น้องที่ร่วมนมัสการเท่าอะไรครับเท่าระดับคำเทศนาของสมบูรณ์ 만약에 내 설교가 나이든 어른들, 노인네들에게만 들린다면 그 교회는 노인만 모입니다. สมมุติผู้รับใช้พระเจ้าเทศนาทำให้ผู้สูงอายุในคริสตจักรฟังเข้าใจได้เกิดอะไรขึ้นคริสตจักรนั้นมีแต่ผู้สูงอายุ 만약에 내 설교가 젊은이들에게 들린다면 그 교회는 젊은 사람들이 ผู้รับใช้พ 모입니다. ระเจ้าเทศนาให้คนหนุ่มสาวๆในคริสตจักรฟังเข้าใจคริสตจักรนั้นมีสมาชิกระดับไหนครับวัยนั้นใช่ไหมครับหนุ่มๆสาวๆมาเรื่อย 따라서 여러분의 설교가 들리는 것만큼 성도들이 모이는 것입니다. ๆเราน่าจะคิดในตัวเองว่าไงครับคำเทศนาของเราเหมาะสมกับวัยไหนใคร 그래서 목사의 설교는 성도들의 귀에 일단 들려야 됩니다. คำเทศนาของพระเจ้าพระเจ้านั้นต้องเป็นสิ่งที่พี่น้องทุกคนฟังกันได้เข้าใจกันได้ 그러면 내 설교가 성도들에게 귀에 들리는지 안 들리는지를 어떻게 확인할 수 있을까요? เราเช็คได้อย่างไรครับคำเทศนาของเราไปถึงหูทุกวัยทุกคนในคริสตจักรได้ 좋은 방법이 있을까요? มีวิธีการไหมครับเราเช็คอย่างไรดีครับ
사모님이 도와주시면 됩니다. ส่วนภรรยานะครับช่วยในเรื่องนี้ 목사님들은 아내에게 한번 이렇게 물어보십시오. ตัวผู้รับใช้น่าจะถามภรรยาว่า 내 설교가 무슨 말인지 이해가 돼? คุณฟังคำเทศนาของสามีเข้าใจได้ไหมถามเลยนะครับ 만약에 사모님의 귀에 들리지 않는 설교라면은 성도들의 귀에도 들리지 นี่ 않습니다. เป็นขั้นตอนแรกใช่ไหมครับหูของภรรยาฟังคำเทศนาของสามีฟังไม่เข้าใจเป็นปัญหา 일반적으로 사모님들은 목사님에 대해서 호의적인 마음을 갖고 있죠. โดยทั่วไปครับส่วนภรรยานะครับโยมเป็นฝ่ายสนับสนุนสามีตลอดใช่ไหมครับอยากจะฟังอยากจะเข้าใจแต่เข้าใจยากเป็นปัญหา 부부싸움을 하지 않았다면 사모님은 목사님의 설교를 들으려고 합니다. นอกจากทะเลาะระหว่างสามีภรรยานะครับส่วนภรรยาตั้งใจฟังคำเทศนาของสามีทุกครั้งแน่นอนครับ 일단은 열린 마음을 가지고 있고요. เขามีใจเปิดใช่ไหมครับ 그리고 일반적으로 사모님들은 전문적인 신학을 공부한 분들이 아닙니다. แต่ส่วนใหญ่ใช่ไหมครับภรรยาโสโภส่วนใหญ่นั้นไม่ได้ศึกษาพระคำพระเจ้าที่พระคริสต์ 그러니까 성도들의 평범한 수준의 한 평균치는 되시는 분이라고 볼 수 있겠죠. ส่วนภรรยาโสโภนั้นมีระดับนะปานกลางนะครับท่ามกลางพี่น้องในคริสตจักรได้เลย 그런 사모님이 듣기에 설교가 어렵거나 힘들다면 다른 성도들은 당연히 이해가 되지 않는 것입니다. เมื่อไหร่สามีถามแม่ฟังคำเทศนาของเราเข้าใจได้ไหมเขาบอกว่าเข้าใจยากจริงๆฟังแล้วไม่เข้าใจเลยเป็นปัญหา 그래서 목사님들은 아내에게 물어보셔야 됩니다. ขอผู้รับใช้ถามบ่อยครั้งเลยนะ 내가 오늘 무슨 วัน 설교했어? นี้แม่ฟังเข้าใจได้ไหมขอสรุปได้ไหมเนื้อหาในการเทศนาอะไร 이렇게 물어봤는데 내가 한 내용과 다른 얘기를 하면 이제 설교를 สามี 잘못하는 ถามภรรยาสรุปพูดว่าวันนี้พ่อเทศนาถึงเรื่องนี้ถ้าตรงกันใช่ไหมครับถ้าไม่ตรงกันเป็นปัญหาใหญ่โต 네, 그래서 목사님들의 설교가 쉬운지 어려운지는 사모님을 통해서 일단 평가해 볼 수 있습니다. เราเทศนาระดับสูงหรือระดับต่ำนั้นขึ้นอยู่กับความเข้าใจของภรรยาก่อนนะภรรยาบอกว่าพอเข้าใจได้สรุปอย่างนี้อย่างนั้นได้โอเคใช่ไหมครับไม่อย่างนั้นเราต้องคิด 이런 경우도 있을 수 있습니다. น่าจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ 아내가 남편의 설교를 이해를 했는데 ส่วนภรรยาฟังคำเทศนาของสามีเข้าใจได้ 감동이 되지 않을 수 แต่ 있습니다. ไม่ถึงตรงนี้ถึงตรงนี้แต่ไม่ลงถึงนี่ก็เป็นปัญหา 설교를 들으면서 뭐라고 말을 하냐면 ขณะที่ภรรยาฟังคำเทศนาของสามีแล้วก็พูดในใจว่า 너나 잘해라. คุณต้องทำตามนี้นะเข้าใจไหมครับ 이렇게 된다면 문제가 있겠죠. ถ้าภรรยาพูดอย่างนั้นชีวิตของสามีนั้นเป็นอะไรครับเป็นปัญหา 자, 이 부분은 이제 나중에 뒤에 가서 좀 얘기를 하겠습니다. เราน่าจะพูดถึงเรื่องนี้นะครับทีหลังครับ 사실 사모님이 설교를 듣고 이해를 하시고 감동을 줄 수 있는 목사님이라면 저는 교회를 반드시 부흥을 시킬 수 있다고 했습니다. เป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับเทศนาให้ภรรยาเข้าใจ แล้วก็เขาได้รับพระคุณแห่งการเทศนาแน่นอนคริสตจักรนั้นเติบโตได้ 그래서 목사님들은 내 설교가 성도들에게 들리는지에 대해서 고민을 하셔야 돼요. ขอพูดอีกครั้งนะครับขอผู้รับใช้ทุกท่านนะครับเช็คตลอดว่าคำเทศนาวันนี้ไปถึงหูและจิตใจของพี่น้องจริงไหม 저도 이제 올해 나이가 이제 63입니다. ปีนี้อาจารย์โกอายุ 63 근데 사실 한국에서 보면은 나이 같은 목회자 속에 들어갑니다. น่าจะเป็นผู้รับใช้อาวุโสบ้างนะครับ 그래서 젊은이들이 내 설교를 들을 수 있을 것인가에 대해서 제가 고민을 합니다. อายุสูงพอใช่ไหมครับก็เลยคิดไปคิดมาว่าหนุ่มๆสาวๆไหนคริสตจักรฟังคำเทศนาแล้วเข้าใจได้ไหมรับพระคุณไหม 그들의 언어, 그들의 관심, 그들의 문화에 대해서 좀 이렇게 공부를 좀 하셔야 됩니다. ผู้รับใช้พระเจ้าน่าจะศึกษานะครับความคิดของหนุ่มๆสาวๆด้วยนะไม่น่าเน้นกับผู้สูงอายุในคริสตจักรอย่างเดียว 그렇지 않으면 교회 내에
젊은 사람들이 오지 않게 ถ้า 됩니다. ผู้รับใช้พระเจ้านะไม่สนใจที่จะรู้นะกระแสของหนุ่มๆสาวๆความคิดของเขาอย่างเนี้ยเราเห็นแต่ผู้ที่ร่วมนมัสการนั้นเป็นผู้สูงอายุเท่านั้น 그래서 이제 목사는 내 설교가 들리는 만큼 성도가 모인다는 사실을 기억하셔야 됩니다. ขอพูดอีกครั้งครับพี่น้องในคริสตจักรฟังคำเทศนาเข้าใจมากเพียงไรพี่น้องมาถึง 두 번째는, 세 번째는 설교가 살아야 예배가 삽니다. ที่สามกับเราพูดกันอย่างนี้ได้นะครับคำเทศนามีชีวิตจริงการนมัสการมีชีวิตขึ้น 이 교회를 우리가 이제 그리스도의 몸에다가 비유를 하지 않습니까? เราเปรียบเทียบคริสตจักรเป็นเหมือนร่างกายใช่ไหมครับ 그때 예배는 심장과 같은 역할을 합니다. เมื่อเราพูดถึงอะไรร่างกายเนี่ยการนมัสการเป็นเหมือนหัวใจของร่างกาย 심장이 튼튼해야 잘 달릴 수 있습니다. มีหัวใจแข็งแรงวิ่งไปเลย 제가 아는 목사님 가운데 한 분은 몸은 다 건강하세요. เขาจะรู้จักผู้รับใจท่านหนึ่งดูนะครับร่างกายของเขานะมีสุขภาพแข็งแรงดีครับ 심장이 약하세요. แต่เขามีปัญหากับหัวใจรูปร่างดีนะ 조금만 이렇게 빨리 걷거나 하면 เข้าเราเดินเร็วนิด 심장이 빨리 뛰고 숨이 가파서 걷지를 못합니다. หายใจออกยากแล้วก็นะครับมีปัญหากับตรงนี้ 교회에서 예배의 역할이 그렇습니다. ในคริสตจักรท้องถิ่นนะครับการนมัสการเป็นเหมือนหัวใจ 예배가 살아있으면 교회가 การนมัสการมีชีวิตจริงทำให้คริสตจักรมีสุขภาพแข็งแรง 예배가 죽어 있으면 교회가 활력을 잃어요. การนมัสการนะไม่มีนะชีวิตชีวาคริสตจักรเป็นอย่างไรครับไม่มีความแข็งแรง 그래서 목회자는 이 살아있는 예배를 드리기 위해서 힘을 쓰셔야 합니다. อย่างนั้นผู้รับใช้พระเจ้าต้องคิดว่าไงครับเราจะจัดนมัสการอย่างไรให้มีชีวิตขึ้น 그러면 그 예배가 은혜로우려면 어떻게 될까요? ให้การนมัสการมีหรือเต็มด้วยพระคุณของพระเจ้าเราเน้นกับเรื่องอะไรครับ 신학적으로 예배는 우리가 하나님께 드리는 요소가 있고 하나님이 인자하시는 요소가 있습니다. เมื่อเราพูดถึงเรื่องนมัสการทางศาสนศาสตร์มีสองด้านใช่ไหมครับเราถวายแด่พระเจ้าแล้วก็พระเจ้าประทานให้แก่เราในการนมัสการ 찬양, 기도, สรรเสริญอธิษฐานถวายทรัพย์ 이런 것들을 우리가 하나님께 드리는 요소입니다. นี่เป็นสิ่งที่มนุษย์ถวายแด่พระเจ้า 그러면 하나님이 우리에게 인자하셔서 우리를 만나는 요소가 뭐가 있을까요? แต่พระเจ้าประทับนะตามการนมัสการมาพบผู้นมัสการอย่างไร 그게 바로 설교입니다. นั่นคือการเทศนา 설교를 통해서 은혜를 받지 못하면 ถ้าพี่น้องที่ร่วมนมัสการไม่รับพระคุณของพระเจ้าผ่านทางคำเทศนาในการนมัสการ 성도들은 그 교회에 나와서 하나님을 만났다고 생각하지 않는 것입니다. เขาไม่คิดไม่รู้สึกว่าวันนี้ฉันพบพระเจ้าในการนมัสการไม่พูด 찬양도 드리고 기도도 แม้ 드리고 ว่าเขาร่วม 기도도 กันสรร 해야 เสริญร่วมกันอธิษฐานถวายทรัพย์ 목사님의 설교를 통해서 아무런 은혜를 못 받으면 แต่ผู้รับใช้พระเจ้าเทศนาเขาเราไม่รับอะไรเลยจากคำเทศนาเขารู้สึกว่าวันนี้ไม่พบพระเจ้าส่วนตัว 성도들은 와서 예배를 드리고 하나님을 못 만났다고 생각하는 것입니다. เขาคิดอย่างนี้นะครับแม้ว่าร่วมนมัสการแต่ไม่ได้พบพระเจ้า 그래서 이 설교가 하나님의 인재를 경험하는 굉장히 중요한 요소가 되는 กา 것입니다. รเทศนาเป็นนะวิธีการที่จะทำให้พี่น้องพบพระเจ้าส่วนตัวได้ 물론 이제 부분적으로 찬양하다가 하나님을 경험할 수도 있고 기도하다 경험할 수도 เราไม่ 있지만 ปฏิเสธกับขณะที่เราพี่น้องร่วมกันสรรเสริญปางของรับพระคุณได้ร่วมกันอธิษฐานรับพระคุณได้ครับ 하나님의 인재를 가장 강력하게 경험하는 것이 예배의 요소 중에서 설교의 것입니다. แต่คำเทศนานั้นเป็นโอกาสที่พี่น้องจะพบพระเจ้าส่วนตัวมากกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง 예배가 살아야 된다면 설교가 살아야 됩니다. ให้การนมัสการในคริสตจักรที่เรารับใช้อยู่มีชีวิตชีวานั้นต้องเน้นกับเรื่องอะไรคำเทศนา 근데 교회가 살아나려면 예배가 살아나야 됩니다. พี่น้องฟังเข้าใจไหมครับเราเน้นคำเทศนาสามารถจะช่วยให้คริสตจักรมีชีวิต
ในการนมัสการ 결국 이 얘기는 교회가 살아나려면 설교와 살아야 된다는 것 같습니다. สรุปใจว่าไงครับให้คริสตจักรท้องถิ่นมีชีวิตขึ้นอยู่กับการเทศนา 사람들이 교회 성장을 위해서 여러 가지 많은 노력을 합니다. ผู้รับใช้พระเจ้านะครับอยากให้คริสตจักรที่ตัวเองรับใช้อยู่จะเติบโตขึ้น 신방도 하고 เขาก็เลยเยี่ยมเยียน 제자 훈련도 หรือ 하고 สร้างสาวก 큐티도 หรือ 가르치고 สั่งสอนวิธีการให้เขาภาวนาพระคำพระ 이런 เจ้า 등등의 여러 가지 사역을 합니다. มีหลายวิธีการครับ 그러나 이런 것만 가지고는 교회를 성장시키기가 어렵습니다. แต่ไม่ว่าผู้รับใช้พระเจ้าเยี่ยมเยียนแล้วสร้างสาวกหรือรับสอนให้พี่น้องภาวนาพระคำพระเจ้าทุกวันแต่ยังมีความจำกัด 여러분들이 열심히 신방하고 교회들을 돌보면 ผู้รับใช้พระเจ้าเยี่ยมเยียนแล้วก็ดูแลดี 한 50명까지는 교회를 부흥시킬 수 있습니다. ๆให้คริสตจักรท้องถิ่นที่เรารับใช้อยู่นะมีพี่น้องที่ร่วมนมัสการน่าจะถึง50โอเคนะครับถึง50ได้ 여러분들이 가족도 돌보지 않고 성도들을 열심히 신방하고 돌보면 เราไม่ค่อยดูแลครอบครัวของตนแต่เราเยี่ยมเยียนพี่น้องตลอดสัปดาห์ 한 150명까지도 성장시킬 수 있겠습니다. เราเสียสละกับครอบครัวใช่ไหมครับทุกแต่รับใช้ในการเยี่ยมเยียนพี่น้องให้คริสตจักรมีพี่น้องสมาชิกถึง150ได้ 그러나 그 이상 성장하지 않습니다. แต่หลังจากนั้นนะครับเติบโตยาก 만약 여러분들이 교회가 그 이상 성장하게 원하신다면 반드시 설교를 잘하셔야 돼요. พี่น้องอยากให้คริสตจักรท้องถิ่นที่เรารับใช้อยู่จะมีพี่น้องมากกว่า150ไหมครับอยากได้ใช่ไหมครับอย่างนั้นต้องคิดเรื่องอะไรคำเทศนา 우리 한국과 또 다른 이제 전 세계에 있는 교회들을 비교해 보실 때에 여러분들이 아는 큰 교회 목사님 치고 설교를 못하는 목사님은 없습니다. เราน่าจะนะครับคิดอย่างนี้มีผู้รับใช้ท่านหนึ่งรับใช้คริสตจักรใหญ่พอสมควรเรายอมรับว่าเขาเทศนาดีทุกคนครับ 만약 여러분들이 교회를 성장시키려고 한다면 반드시 여러분들은 이 설교를 뚫으셔야 합니다. ด้วยเหตุนี้เรายอมรับว่าไงอยากให้คริสตจักรท้องถิ่นที่เรารับใช้อยู่จะเติบโตขึ้นนั้นขึ้นอยู่กับที่เราเตรียมคำเทศนา 한국에 이제 사랑의 교회라고 있습니다. ที่เกาหลีนะครับมีคริสตจักรแห่งหนึ่งชื่อว่าคริสตจักรแห่งความรัก 옥하는 목사님이라는 분이 개척해서 교회를 세우셨죠. อาจารย์อกนะเป็นอดีตสวนะครับ 이분은 제자 훈련을 잘하신 분으로 유명하신 분이에요. เขามีชื่อเสียงในการสร้างสาวก 그래서 교회에다가 제자 훈련을 처음 접목시킨 분이기도 합니다. อาจารย์อกนะครับประยุกต์ใช้เรื่องสร้างสาวกในเกาหลี 근데 이분이 그런 고백을 했습니다. แต่วันหนึ่งนะท่านนะพูดว่า 제자 훈련 가지고 교회를 부흥시키는 데는 한계가 있다. ต้องยอมรับว่าไม่ว่าเราทุ่มเทในการสร้างสาวกแต่ให้คริสตจักรเติบโตมีเพดานทะลุเพดานนั้นยาก 교회가 반드시 부흥하려면 목회자는 설교를 뚫어야 된다. 이렇게 얘기를 하셨습니다. อย่างนั้นให้คริสตจักรท้องถิ่นเติบโตแล้วจะทะลุเพดานได้นั้นขึ้นอยู่กับคำเทศนาของสงฆ์ 저는 그 목사님을 개척하던 시절부터 알았습니다. ข้าพเจ้ารู้จักนะครับอาจารย์ออกตั้งแต่ท่านนะปลูกบ่อคริสตจักร 근데 초기에 교회를 개척하던 시절에는 목사님의 설교가 좀 듣기 힘들었어요. ช่วงแรกท่านอะไรปลูกบ่อคริสตจักรข้าพเจ้าฟังคำเทศนาของท่านนั้นเข้าใจยาก 내용이 없는 설교는 아니었지만 มีเนื้อหาจริง 듣고 은혜를 받기에는 좀 어려웠던 แต่รับฟัง 설교였어요. ดีแต่ไม่รับถึงระดับคือรับพระคุณของพระเจ้า 근데 이 목사님이 은퇴할 때쯤 됐을 때는 แต่ท่านนะครับรับใช้เดี๋ยวจะเกษียณ 그 설교가 엄청나게 은혜롭게 됐습니다. ช่วงเวลาข้าพเจ้ามีโอกาสได้ฟังคำเทศนาของท่านนั้นมีพระคุณมาก 그 설교를 들을 때마다 가슴이 뜨거워지고 เพื่อให้ข้าพเจ้า 축복을 เปิดฟังคำเทศนาของท่านได้รับพระคุณตลอด 목사님이 제자 훈련만 하신 것이 ไม่ 아니라 ใช่ว่าท่านนั้นเน้นการสร้างสาวกอย่างเดียว 목사님의 설교가 해마다 성장합니다. ทุกปีนะครับท่านลงทุนกับนะครับที่จะพัฒนาคำเทศนาของตนทุกปีดีขึ้นดีขึ้น 그래서 여러분들이 교회를 성장시키려고 한다면 반드시 이 설교를 잘 하셔야 합니다. นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับอยากได้คริสตจักรนะได้รับการเติมโตจากพระเจ้านั้นต้องเน้นกับคำเทศนาของตน 저희 교단에 있었던 한 이야기를 해드리겠습니다.
น่าจะเล่าเรื่องหนึ่งที่เกิดจากคณะของเราครับ 한 연세 드신 목사님이 이제 교회에다가 제자 훈련을 시작하고 싶었습니다. มีผู้รับใช้ท่านหนึ่งนะครับเอาผู้รับใช้อาวุโสตั้งใจจะสร้างสาวกในคริสตจักร 이제 본인은 좀 어렵다고 그걸 생각을 해서 ท่านคิดว่าไม่เหมาะที่จะสร้างสาวก 젊은 부목사님을 불러서 교인들한테 제자 훈련을 시켰습니다. ก็เลยนัดเชิญผู้ช่วยโสโบแล้วก็บอกว่าขออาจารย์รับผิดชอบเรื่องสร้างสาวกในคริสตจักร 물론 이 부목사님하고 이 나이 드신 목사님하고 사이는 아주 좋았습니다. ความสัมพันธ์ระหว่างนะครับโสโบกับผู้ช่วยโสโบนั้นดี 부목사가 굉장히 성실하게 열심히 사역을 ผู้ 해서 ช่วยโสโบนะครับสัตย์ซื่อในการรับใช้ 교인들이 반응이 참 좋았습니다. ทำให้เราพี่น้องตอบสนองดีครับ 근데 어느 날 교인들과 목사님 사이에 갈등이 생기기 วัน 시작했어요. หนึ่งเกิดความขัดแย้งระหว่างโสโบกับผู้ช่วยโสโบ 왜냐하면 교인들은 제자 훈련을 통해서 점점 좀 성숙하기 시작했는데 ขณะที่เราผู้ช่วยโสโบสร้างสาวกเห็นว่าไงครับสภาพไฟวิญญาณของพี่น้องที่อยู่ในชั้นสร้างสาวกนั้นเติบโตขึ้นเรื่อย 이 담임 목사님이신 나이 드신 목사님의 설교가 성장하지 않는 것입니다. ๆแต่ส่วนโสโบนั้นนะครับคำเทศนาของท่านไม่เติบโตเข้าใจไหมครับอยู่กับที่ 제자 훈련 받기 전에는 그 나이 드신 목사님의 설교가 좋았는데 พี่น้องไม่ได้รับการสร้างสาวกฟังคำเทศนาจากโสโบฟังรับพระคุณ 제자 훈련을 하고 나서 교인들이 성숙하니까 그 나이 드신 목사님의 พอพี่น้องใน 설교가 ชั้น 귀에 สร้างสาวกเติบโตขึ้นฟังคำเทศนาจากโสโบนั้นไม่พอใจ 결국은 그 교인과 그 나이 드신 목사님의 갈등이 커지면서 나이 드신 목사님이 사임을 하고 나가는 일이 벌어졌습니다. ในที่สุดนะครับผู้รับใช้พระเจ้าทำนี้เทศนาพี่น้องไม่อิ่มใจก็เลยนะครับท่านผู้นี้ออกจากนะครับโสโบไป 이것이 설교입니다. นี่คือคำเทศนา 그래서 여러분들이 성경 공부도 하고 제자 훈련도 하고 사역을 열심히 하셔도 설교가 성장하지 않으면 교회를 성장시키기가 어렵습니다. ขณะที่พี่น้องนะครับตั้งใจเยี่ยมเยียนสร้างสาวกแรงการอธิษฐานแต่อย่าลืมเรื่องหนึ่งคือพัฒนาในการเตรียมการเทศนา 그러므로 여러분들이 교회 성장을 원하신다면 반드시 설교를 성장시키셔야 합니다. ถ้าพี่น้องสนใจคำว่าการเติบโตของคริสตจักรต้องเน้นกับอีกคำหนึ่งคืออะไรคำเทศนาครับ 그 다음 이제 설교가 성도들의 신앙생활에 어떻게 영향을 미치는지 좀 설명해 보겠습니다. น่าจะอธิบายถึงอีกเรื่องหนึ่งเราเทศนาแล้วจะมีอิทธิพลต่อพี่น้องในคริสตจักรอย่างไร 마태복음 4장 4절을 좀 한번 พี่น้องเรา 읽어주시겠습니까? เปิดมัทธิวบทที่4ข้อที่4ครับมัทธิวบทที่4ครับข้อที่4เข้าใจไหม 네, 한 절. มัทธิวบทที่4ข้อที่4ข้อเดียวครับเราจะตามเชิญครับฝ่ายพระองค์ตรัสตอบว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าอาเมน 여기 보면 사람이 떡으로만 살 것이 아니라 이렇게 말씀하십니다. มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ 떡뿐만 아니라 말씀이 필요하다 이렇게 말을 ม 합니다. นุษย์ต้องการสองสิ่งใช่ไหมครับอาหารแล้วก็พระวจนะ 떡은 육신의 양식이죠. อาหารเกี่ยวกับร่างกายครับ 말씀은 영의 พ 양식입니다. ระวจนะเป็นอาหารไฟวิญญาณ 사람이 육신의 양식만 갖고 살 수 없다 이렇게 말씀하신 겁니다. พระเยซูเจ้าตรัสว่าไงกับมนุษย์นะบำรุงด้วยอาหารสิ่งเดียวไม่ได้ 근데 재밌는 것은 주님이 이 육신의 양식과 영의 양식을 비교했다는 것입니다. แต่เราน่าสนใจนะครับพระเยซูเจ้าเปรียบเทียบนะอาหารร่างกายแล้วนะพระวจนะของพระเจ้า 떡은 육신의 양식이기 때문에 아이들이 떡 밥을 잘 먹으면 건강하게 큽니다. แน่นอนครับมนุษย์กินอาหารประจำใช่ไหมครับเขาเติบโตได้ 저는 선조가 둘이 있습니다. เขาจะมีหลานสาวสองคน 한 녀석은 밥을 잘 먹어요. หลานสาวคนหนึ่งกินอาหารเก่ง 근데 한 녀석은 자꾸 투정을 부리면서 먹는 게 좀 부실합니다. อีกคนหนึ่งเห็นว่าเบื่ออาหาร 그
ไม่อยากกิน 그런데 체력의 차이가 납니다. แต่เราดูนะหลานสาวทั้งสองนะคนหนึ่งมีกำลังอีกคนหนึ่งไม่มีกำลัง 잘 먹는 아이가 잘 크고 병치레도 안 하고 건강합니다. ใช่ครับรับอาหารกินเก่งแน่นอนครับเขาเนี่ยป้องกันตัวได้ใช่ไหมครับแล้วก็ไม่เป็นโรคอย่างเนี้ย 예, 반면에 편식하고 잘 먹지 않는 아이는 좀 병치레도 많고 แต่หลานสาวอีกคนหนึ่งไม่ค่อยชอบกินอาหารนะเป็นโรคบ่อย 이게 육신의 양식이죠. นี่คือลักษณะเกี่ยวกับอาหารของมนุษย์ 영적인 양식에도 이런 일이 벌어집니다. เกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับอาหารไฟวิญญาณด้วยครับพี่น้อง 여러분 배가 고프면 짜증나지 않나요? เมื่อเราหิวข้าวรู้สึกรำคาญใจใช่ไหม 오늘 아침부터 이렇게 푸짐하게 맛있게 차려놓은 밥을 먹고 나면 기분도 좋고 เมื่อเช้าเราพี่น้องนะเห็นอาหารอร่อยๆกินอร่อยมีกำลังขึ้นไม่รำคาญใจใช่ไหมครับ 그래서 미련한 아내와 지혜로운 아내가 여기서 차이가 납니다. มีความแตกต่างระหว่างนะครับภรรยาที่มีปัญญาภรรยาที่ขาดปัญญา 미련한 아내는 남편이 퇴근하고 돌아올 때 남편을 향해서 막 하고 싶은 말을 쏟아붓습니다. พอสามีนะครับกลับบ้านจากที่ทำงานภรรยารอแล้วก็จู้จี้ทันที 그러나 지혜로운 아내는 퇴근하고 돌아오는 남편을 향해서 절대로 그렇게 말하지 않습니다. ภรรยาที่มีปัญญานั้นไม่ทำอย่างนั้นนะครับเขาทำอย่างไร 왜냐하면 퇴근하고 들어오는 남편은 배가 고프기 때문에 ภรรยารู้ว่าไงครับสามีเลิกงานกลับบ้านหิวข้าวแน่นอน 무슨 말을 해도 잘 듣지 않고 짜증을 내게 되어 있습니다. แม้ว่าการภรรยาพูดเรื่องนี้เรื่องนั้นสามีไม่อยากฟังเพราะว่ารำคาญใจหิวข้าว 그때는 아내가 아무리 옳은 얘기를 해도 แม้ว่าสามีแม้ว่าภรรยาพูดดีเขาไม่สนใจฟัง 남편이 짜증스럽게 반응하고 부부싸움을 할 수밖에 없는 ตอบ 것이죠. สนองไม่ดีในที่สุดเกิดทะเลาะกันแน่นอน 그래서 지혜로운 아내는 일단 퇴근하고 들어오는 남편을 향해서 일단 푸짐하게 모십니다. ภรรยาที่มีปัญญานั้นทำอย่างไรครับเขาเตรียมอาหารดีใช่ไหมครับให้สามีกินก่อน 그때까지는 꼭 참습니다. เขานะครับอดทนก่อน 그 남편이 배부르게 막 먹고 난 다음에 เห็นว่าสามีกินอาหารอร่อยดีใจ 그 다음에 조곤조곤 할 말을 합니다. ส่วนภรรยาเริ่มพูดเริ่มเสนอสิ่งที่เขาเก็บไว้ 이렇게 남편에게 말하면 남편은 대부분은 그 말에 수긍을 합니다. เมื่อภรรยาใช่ไหมครับเตรียมอาหาร แล้วก็สามีกินอร่อยนั้นมักจะฟังคำเสนอจากภรรยา 배고픈 남편은 건드리지 않는 거죠. อย่าแตะต้องสามีเมื่อเขาหิวข้าวนะ 잘 먹이고 fungi하십시오. เตรียมอาหารก่อนนะให้กินก่อน 그런데 영적인 영역에서 이것은 같은 일이 일어납니다. มีนะครับเรื่องเดียวกันกับพี่น้องในคริสตจักรครับ 성도들이 영적으로 배가 고프면 신경질이 싸납고 신경질을 많이 합니다. ผู้รับใจต้อนรับพี่น้องที่ร่วมนมัสการสมมุติพี่น้องเรานะไม่รับพระคุณผ่านทางคำเทศนาของสบเขาหิวข้าว 육신적으로 배고플 때와 똑같은 현상이 나타나는 거죠. เขารำคาญใจ 근데 반면에 성도들이 영적으로 배가 ตรง 부르면 กันข้ามครับพี่น้องมาฟังคำเทศนาไปรับพระคุณเรื่อย 너그러워지게 되고 ๆเขามีใจดีครับ 싸움이 적어지게 됩니다. ไม่อยากทะเลาะกับใคร 제가 이제 한 700명 되는 교회에 부임했을 때 일입니다. เมื่อครับจะรับเชิญไปรับใช้ในคริสตจักรนะที่มีสมาชิกประมาณ700คนไม่ใช่ปัจจุบันนี้นะ 근데 처음에 그 교회는 이제 제가 부임할 당시 한 200명 정도 되는 교회였습니다. ก่อนที่ข้าพเจ้ารับใช้ในคริสตจักรแห่งพี่น้องที่ร่วมนมัสการสัก200คน 근데 교회 내에 갈등이 많았었어요. แต่ข้าพเจ้านะครับเริ่มรับใช้แห่งความขัดแย้งระหว่างนะครับพี่น้องในคริสตจักรเยอะ 근데 이제 이 사람들이 저희 아내에 대해서 시비를 걸기 시작했습니다. มีคนหนึ่งนะครับพูดถึงภรรยาของข้าพเจ้า 제 아내의 치마가 짧다. เขาบอกว่ากระโปรงของนะภรรยาโสบสั้นเกินไปเข้าใจไหมครับแต่งตัวนะไม่เรียบร้อย 구두굿이 높다. แล้วก็นาทูนารองเท้าของนะภรรยาจัดโกนะสูงมากไปเหมือน 그러면서 제 아내의 외모에 대해서 시비를 걸기 มี 시작했어요. หลายคนนะครับสนใจนะครับที่ภรรยาข้าพเจ้าแต่งตัว 어떻게 해야 되죠? ดังนั้นอาจารย์โกจะทำอย่างไรดีครับมี
짧은 치마를 길게 해도 또 뭐라고 합니다. สมมุตินะสามีเสนอนะภรรยาว่าแม่ขอใส่กระโปรงยาวกว่านะแต่เขาโยมใส่กระโปรงยาวมีคนต่ำอีแน่นอนครับ 그들이 원하는 대로 굳은 곳을 낫게 한다 그래서 แล้ว 문제가 ก็ 있어요. ซื้อรองเท้านะครับเทียบเทียบมีบางคนยังต่ำอีเหมือนกัน 왜냐하면 그들의 마음이 불편한 것을 표출하는 거라서 그렇습니다. เพราะว่าไงครับเขาหิวเขาก็เลยต่ำอีกเข้าใจไหมหิวอาหารใส่ 아주 힘들었지만 그 시간을 그냥 견딜 수밖에 없었습니다. ข้าพเจ้านะไม่ตอบสนองเลยนะอดทนนะช่วงนั้น 저는 그런 면에서 우리 사모님들 축복합니다. แล้วเราเตรียมมาคำเทศนาดีนะเวลาเรียนอาจารย์โกยาจะไว้พรนะส่วนภรรยาทุกๆคนครับ 그런데 이제 1년, 2년 성도들에게 하나님 말씀을 착실하게 ข้าพ 먹였습니다. เจ้าเตรียมคำเทศนาดีนะครับป้อนให้เขารับกิน1 ปี2 ปี 성도들이 말씀을 먹고 좀 더 배불러지기 แถ 시작했습니다. มพี่น้องฟังคำเทศนาแล้วก็นะอิ่มขึ้น 그리고 어느 날 사람들이 아내에 대해서 아무런 말도 하지 않는 것을 발견하게 됐습니다. วันหนึ่งเห็นไม่มีสักคนที่จะตำหนิการแต่งตัวของภรรยา 여러분들 이것이 설교예요. นี่คือคำเทศนา 교회 내에서 분쟁이 있고 갈등이 있는 것은 사실은 영적으로 굶주렸기 때문에 일어나는 현상들이 많습니다. เกิดความขัดแย้งระหว่างธรรมิกชนในคริสตจักรเพราะอะไรครับเขาหิวข้าว 제가 200명 되는 교회에 부임했을 때에 เมื่อข้าพเจ้ารับใช้ในคริสตจักรใช่ไหมครับช่วงแรกมีพี่น้องร่วมนมัสการ200 그 교회가 예배당을 건축하는 중이었습니다. กำลังสร้างอาคารนมัสการหลังใหม่ 그런데 예배당을 건축하다가 IMF가 터진 겁니다. ขณะที่เขาเราตั้งใจสร้างอาคารนมัสการเจอนะวิกฤตคือ IMF ประเทศไทยก็เจอใช่ไหมครับปีเดียวกันนะ 원래 계획대로라면은 모아놓은 돈 가지고 건축을 다 끝냈어야 정상입니다. ตามสภาพนะครับทั่วไปนะคริสตจักรนะครับเก็บเตรียมเงินนะงบประมาณน่าจะสร้างได้ 근데 IMF가 터지면서 공사가 중간에 중단된 것입니다. แต่เกิดยุค IMF นะครับราคาแพงขึ้นใช่ไหมก็เลยเราต้องหยุด 그리고 공사를 하던 업자는 부도를 내고 도망갔습니다. แล้วก็ผู้รับเหมาบอกว่าไม่ไหวก็เลยหนีไป 그러니까 이걸 누가 책임을 질 것이냐는 게 교회 안에 이제 분쟁이 되기 ทำไม 시작했습니다. พี่น้องในคริสตจักรนะครับพูดคุยกันว่าใครจะรับผิดชอบในเรื่องนี้ 처음에 건축위원을 한 사람들이 다 사임을 하고 그만뒀어요. คณะกรรมการใช่ไหมครับในการก่อสร้างคริสตจักรลาออกไป 그래서 다시 새로운 건축위원회가 구성이 됐습니다. แล้วก็ตั้งมาชุดใหม่ 이 사람들은 없는 데서 지려고 하니까 많이 힘들었겠죠. คณะกรรมการชุดใหม่ใช่ไหมครับอยากจะสร้างต่อไปแต่ไม่มีเงิน 그러니까 앞에 있는 건축위원들을 비난하기 시작했습니다. แล้วก็ชุดใหม่มักจะนะครับตั้งมีกับชุดเก่า 그 사람들이 돈을 떼어먹었다. บางคนบอกว่าเขาเอาเงินนะครับของคริสตจักรไปนะ 뭔가 부정한 방법을 저질렀어. 그래서 หรือ 건축이 안 된 ทำทุจ 것이다. ริตก็เลยไม่สามารถสร้างได้ 앞에 있는 건축위원회는 뒤에 있는 건축위원회를 비난하기 시작했습니다. แล้วก็ชุดเก่าก็ตั้งมีชุดใหม่ด้วย 왜냐하면 이 뒤에 있는 건축위원들은 돈이 없었기 때문에 매사에 모든 걸 절약하면서 할 수밖에 แต่ 없었어요. ชุดใหม่นั้นต้องประหยัดเพื่อจะสร้าง 근데 그런 걸 보면서 이 앞에 있는 건축위원들은 뒤에 있는 건축위원들이 쓰지 못할 재료를 가지고 교회를 짓는다라고 비난을 하기 แต่ 시작했어요. ชุดเก่าบอกว่าชุดใหม่นะใช้วัสดุก่อสร้างนะถูก 그런 น่าอันตรายเข้าเราพูดกันอย่างนั้น 그런 와중에 이제 전임 목사님이 떠나신 겁니다. ช่วงเวลานั้นนะครับสบนะครับลาออกไป 그리고 이제 제가 왔는데 คริสตจักรเชิญครับเจ้ามาเป็นสบคนใหม่ 앞에 있는 위원과 뒤에 위원들이 서로 고소고발하고 싸우고 ข้าพเจ้าเห็นนะฮะคณะกรรมการชุดเก่ากับชุดใหม่ทะเลาะกัน แล้วก็เอาเรื่องมาขึ้นศาลด้วย 근데 제가 와서 이렇게 자료를 뒤져보니까 명확한 증거가 있는 것이 아니었습니다. ข้าพเจ้าจึงตั้งใจดูนะหลักฐานเกิดอะไรขึ้น แต่ข้าพเจ้าหาไม่เจอนะครับ 그러니까 추측성에 의한 비난일 뿐이었습니다. ไม่มีข้อเท็จจริงแต่ละชุดเก่านะพูดอย่างนี้ชุดใหม่ก็ต่อต้านอย่างนี้ 그래서 그냥 이 얘기도 들어주고 저 얘기도 들어주면서 이제 1년, 2년이 지나기 ข้า 시작했습니다. พเจ้าอดทนในการฟังจากชุดเก่า
แล้วก็ฟังจากชุดใหม่แล้วก็ใช้เวลา1 ปี 2 ปีผ่านไป 그동안 전 성도들에게 열심히 설교를 통해서 แต่ว่าเกิด 말씀을 ความขัดแย้งระหว่างพี่น้องในคริสตจักรข้าพเจ้าเองนั่นแหละตั้งใจเตรียมคำเทศนาดี 한 2년쯤 지났을 2 때에 ปีต่อมา 양쪽 위원들을 한 자리에 모았습니다. ข้าพเจ้าเชิญคณะกรรมการทั้งสองชุดนะชุดเก่าชุดใหม่มา 그리고 이 자리에서 궁금한 게 있으면 서로 물어보고 답변을 하자라고 ข้าพเจ้า 나눴습니다. เปิดโอกาสเชิญครับขอพี่น้องมีคำถามเชิญเสนอแล้วก็ตอบหน่อย 근데 재밌는 것은 뒤에서 막 비난하던 사람들이 서로 앞에서 얼굴을 보고는 한마디도 얘기하지 않았어요. เขาเราพูดนะเบื้องหลังใช่ไหมครับแต่ข้าพเจ้าเปิดโอกาสนะเป็นทางการไม่มีใครสักคนพูดเลย 자 그러면 이후에 우리 어떤 문제로 하자. ข้าพเจ้าก็เลยบอกว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอย่าให้เกิดความขัดแย้งอีกต่อไปครับ 그래서 그 교회에서 그 모든 걸 덮었던 것입니다. เราปิดนะครับมิให้นางพูดไป 그렇게 해서 교회가 문제를 해결합니다. เรานะครับสงบลงได้ 여러분 하나님의 말씀을 들으면 เมื่อเราฟังพระวจนะพระเจ้า 성도들이 영적으로 배부르게 되고 พี่น้องนะรับฟังพระวจนะพระเจ้าแล้วก็รู้สึกอิ่มใจ 영적으로 배부르게 되면 เมื่อเขานะครับมีความพอใจทางด้านจิตวิญญาณ 사람들의 마음속에 넉넉한 여유가 생깁니다. เขามีช่องว่างแล้วก็รับคนนี้คนนั้นได้ 그래서 이전에는 싸우고 갈등하고 분열했던 แต่ 것들이 ก่อนใช่ไหมครับมักจะทะเลาะกันวิวาทกัน 어느 날 저절로 그것이 사라지게 되는 것입니다. แต่วันหนึ่งเราไม่เห็นภาพนั้นเลย เพราะเขาอิ่มใจแล้ว 그것이 바로 설교인 것입니다. นี่คือคำเทศนา 아모스 8장 11절 말씀을 한번 찾아보시겠습니다. อาโมสบทที่ 8장 11절 말씀. 8ข้อที่11ครับอาโมสครับ 아모스 8장 11절. อาโมสบทที่8ข้อที่11เราจะอ่านเชิญครับ พระเจ้าตรัสว่าดูเถิดวันเวลาก็มาถึงเมื่อเราจะส่งทุกพิษขับภัยมาที่แผ่นดินไม่ใช่การอดอาหารหรือการกระหายน้ำแต่จะอดฟังพระวจนะของพระเจ้าอาเมน 어제 잠깐 봤던 เมื่อ 말씀이죠. เคยพี่น้องเปิดอ่านใช่ไหมครับ 그거는 이제 아모스 시대에 하나님께서 그 이스라엘 민족을 저주하는 사건이 나옵니다. ในสมัยอาโมสพระเจ้าสาปแช่งอิสราเอล 근데 그 저주가 뭐냐 하면은 땅의 기근이 아니라 영적인 기근을 벌이겠다는 것입니다. พระเจ้าสาปแช่งแผ่นดินอิสราเอลให้เกิดอะไรครับ ให้เกิดความแห้งแล้งไฟอาหารวิญญาณ 그러니까 성도들이 영적인 양식을 먹지 못한다는 것은 성도들의 입장에서 봤을 때에는 저주인 것입니다. ทุกวันนี้เหมือนกันนะครับพี่น้องในคริสตจักรท้องถิ่นไม่รับพระวจนะพระเจ้ากินพอดีใช่ไหมครับนี่คือภัยพิบัติ 그러니까 목사가 설교를 통해서 성도들에게 은혜를 끼치지 못하는 것은 성도들을 저주하는 행위인 것입니다. ขอพูดแรงขึ้นครับผู้รับใช้พระเจ้าเทศนาพี่น้องไม่รับพระคุณของพระเจ้านี่คือคำแช่งสาป 성도들은 목사가 좀 미숙한 것을 이해해 줍니다. พี่น้องในคริสตจักรมักจะเข้าใจนะครับความบกพร่องหรือข้อบกพร่องของผู้รับใช้ 저는 제가 30대 목사가 됐을 때에 เมื่อข้าพเจ้าได้รับการสถาปนาเป็นโสโบโสโจนะครับวัย30 60대, 70대의 그 권사님이 볼 때는 아들 같은 목사입니다. ผู้ปกครองหรือมัคคณาเก่าส่วนใหญ่คริสตจักรดูนะครับอาจารย์โกเป็นเหมือนลูกของเขาใช่ไหมครับอายุต่างกันนะ 근데 얼마나 미숙한 것이 있겠습니까? น่าจะมีข้อบกพร่องในสายตาของเขา 그래도 그거를 이해해 줍니다. แต่ผู้ปกครองหรือมัคคณาเก่าโสมักจะเข้าใจนะครับสภาพของผู้รับใช้ 목사가 바빠서 신방을 조금 못해도 그걸 또 이해를 해줍니다. ผู้รับใช้พระเจ้ายุ่งยากก็เลยนะครับไม่สามารถจะใช้เวลาในการเยี่ยมยันเขาเข้าใจ 그런데 설교를 못하면 이해해 주십니다. แต่มีสิ่งหนึ่งที่พี่น้องเข้าใจยากเรื่องอะไรครับผู้รับใช้พระเจ้าเทศนาไม่ดีพี่น้องเข้าใจยาก 이것이 설교인 것입니다. นี่คือคำเทศนาครับ 그 다음에 이 설교가 목회자의 영적 리더십에도 영향을 미칩니다. แล้วก็คำเทศนานะครับมีอิทธิพลต่อความเป็นผู้นำของผู้รับ
รับใช้ด้วย 목사가 앞에서 이 리더를 해나갈 때 ผู้รับใช้พระเจ้าเป็นผู้นำจะมักจะนำพี่น้องไปเรื่อยๆ 그 목회자의 말에 성도들이 순종할 것인가 순종하지 않을 것인가를 결정지어 주는 것이 바로 이 설교인 것입니다. พี่น้องในคริสตจักรเชื่อฟังไม่เชื่อฟังคำสั่งของโสโภคขึ้นอยู่กับอะไรการเทศนา 성도들이 목사의 설교를 듣고 은혜를 받으면 พี่น้องในคริสตจักรฟังคำเทศนาแล้วก็รับพระคุณของพระเจ้า 그 목사님의 지도에 기쁨으로 따라가고 ผู้รับ 순종합니다. ใช้พระเจ้าเสนอโครงการต่างๆเขามักจะยินยอมรับ 그런데 목사의 설교를 통해서 은혜를 받지 แต่ 못하면 ขณะที่เข้ามาฟังคำเทศนาของโสโภคไม่รับพระคุณ 성도들은 그 반대 현상이 나타나게 되는 것입니다. แต่แม้ว่าโสโภคเสนอเรื่องใหม่ๆหรือโครงการเขาไม่รับปฏิเสธ 목사가 신비하게 사는지 พี่น้องนะครับ 또 목사가 어떤 어려움이 있는지 ไม่ค่อยรู้นะผู้รับใช้ของเขาเดือดร้อนในเรื่องอะไร 성도들은 관심이 없습니다. เขาไม่สนใจกัน 그러나 성도들이 은혜를 받으면 달라집니다. แต่พี่น้องในคริสตจักรรับพระคุณของพระเจ้าผ่านคำเทศนาเขาเปลี่ยนท่าทีแน่นอน 어떻게든지 목사님을 섬겨주려고 เขาอยาก 노력합니다. จะปฏิบัติผู้รับใช้พระเจ้ามากขึ้น 목사님이 자기 이름을 불러주는 것만 갖고도 감사하게 생각합니다. เขาเราขอบคุณเมื่อผู้รับใช้พระเจ้าเรียกชื่อเขานะครับ 그래서 목사의 지도력에 적극적으로 순종하게 되는 거죠. เขานะครับเชื่อฟังการนำของโสโภคได้ 여러분이 알다시피 이제 3년 동안 코로나가 지나갔죠. เท่าที่พี่น้องประสบใช่ไหมครับมีช่วงโควิด3 ปีเนาะ 이것 때문에 한국 교회에 많은 변화가 생겼습니다. เนื่องจากโควิดนะ3 ปีทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่คริสตจักรเกาหลีมาก 그 중에 하나가 주일날 점심 먹는 풍습이 사라지고 있는 ทุก 것입니다. วันนี้เราไม่ค่อยเห็นภาพที่พี่น้องเลิกนมัสการแล้วก็กินข้าวนะตอนเที่ยงแล้วกลับบ้านไม่ค่อยเห็นเลย 코로나 때문에 함께 모여서 식사하는 것을 정부에서 규제했었습니다. เพราะโควิดนะรัฐบาลนะครับออกกฎหมายว่าไงห้ามกินใช่ไหมครับอาหารเที่ยงที่โบสถ์ 그래서 그 코로나 기간 동안에 한국 교회가 점심을 교회에서 먹지 못했던 거죠. คริสตจักรเกาหลีนะครับไม่ได้ทำอาหารให้พี่น้องกินกัน 근데 우리 사모님들 아시겠지만 식사 준비를 안 하니까 너무 편한 거예요. แต่ส่วนภรรยาโสโภคแล้วก็มัคคารายเก่าโสนะไม่ได้เข้าห้องครัวช่วงโควิดเขาสบายมากเลย 여성들이 제일 맛있는 밥이 뭐냐 이렇게 물어봤다니까 남이 해주는 밥이다. ข้าพเจ้าเคยถามนะครับแม่บ้านในคริสตจักรว่าคุณกินอาหารอร่อยมากที่สุดนะมื้อไหนเขาบอกว่าตัวเราไม่ทำมีคนทำให้เรากินอร่อยที่สุด 그러니까는 코로나가 끝난 다음에 다시 이제 교회에서 점심을 시작하려고 하니까 ช่วงโควิดผ่านไปใช่ไหมครับคริสตจักรเกาหลีอยากจะกลับนะสภาพเดิม 여성들이 하기 싫어했어요. คณะสตรีในคริสตจักรไม่ยอมเข้าในห้องครัว 그래서 주일날 점심 먹는 것을 그만둔 교회가 많아졌습니다. มีคริสตจักรหลายแห่งนะครับไม่ท 근데 저희 교회는 지금도 주일날 점심을 ำแต่ 먹습니다. คริสตจักรวิยาจุฬาที่ข้าพเจ้ารับใช้ปัจจุบันเนี่ยยังมีอาหารเที่ยง 저희도 처음에 여성분들이 목사님 안 하면 안 돼요? 이렇게 얘기를 อ่า 했습니다. พอใช่ไหมครับช่วงโควิดผ่านไปข้าพเจ้าบอกเขาว่าขอให้เราเตรียมอาหารเที่ยงโดยช่วงแรกเขาบอกนะครับไม่อยากทำ 제가 해야 되는 이유를 설명하고 ข้าพ 하자고 เจ้า 했습니다. นะครับอธิบายทำไมเราต้องเตรียมอาหารเที่ยงนะครับนี่นั่นอธิบาย 그런데 많은 성도들이 따라와주고 거기에 순종을 해준 것입니다. เห็นว่าพี่น้องส่วนใหญ่นั้นนะครับรับฟัง 무엇으로 그들을 움직일 수 있을까요? ข้าพเจ้าทำอะไรให้พี่น้องนะครับเชื่อฟังกัน 제가 그들에게 돈을 줬겠습니까? ข้าพเจ้าจ้างเขามาทำหรือเปล่า 제가 총으로 그들을 หรือ 협박했겠습니까? นะขู่ด้วยปืนหรือเปล่า 어려운 시기에 목회자가 뭘 하자고 했을 때 따라올 수 있는 것, 이 리더십이 설교에서 생기는 것입니다. เป็นช่วงที่คริสตจักรเจอปัญหาแต่พี่น้องโยมตามโสโภคขึ้นอยู่กับคำเทศนา 따라서 성도들이 왜 내 말을 듣지 않느냐? ผู้รับใช้หลายคนพูดกันทำไมพี่น้องในคริสตจักรดื้อนะไม่เชื่อฟัง 왜
왜 저들은 목회자의 삶에 관심이 ทำ 없느냐? ไมเขาไม่สนใจความเป็นอยู่ของโสโบ 이런 불평을 하기 전에 우리 목사님들은 자기의 설교를 돌아보셔야 돼요. ผู้รับใช้นะครับหลายท่านนะครับคนอย่างนั้นใช่ไหมครับแต่เราทำอะไรก่อนครับตัวเราเตรียมเทศนาให้เขารับพระคุณในการนมัสการไหมนี่เป็นคำถามแรกนะครับไม่น่านะครับพูดถึงสิ่งนั้นก่อน 이것은 성도들이 교회를 정할 때에도 영향을 미칩니다. ใช่ครับธรรมิกชนคนหนึ่งอยากจะเป็นสมาชิกนะเป็นปัจจัยหนึ่งเขาระรู้อะไรแล้วก็ตั้งหลักในคริสตจักรนั้นครับ 어떤 분이 이사를 가서 이제 교회를 옮겨야 되는 상황이 ค 벌어지거나 ริสเตียนคนหนึ่งย้ายบ้านไปเขาจะเป็นต้องเลือกคริสตจักรท้องถิ่นใช่ไหมครับ 또 자기 자녀에게 어느 교회를 다니라고 이제 추천을 해주고 있는 หรือ 말이에요. ลูกของเขาไปทำงานต่างจังหวัดนะให้ลูกนะร่วมนมัสการในคริสตจักรท้องถิ่น 그거를 결정하게 되는 기준이 무엇입니까? อะไรเป็นเรื่องที่เขานะอยากจะเป็นสมาชิกหรือให้ลูกไปเป็นสมาชิกเพราะเรื่องอะไรครับ 여러분들은 만약 여러분들이 이제 어느 교회를 옮겨서 다닌다 하면은 무슨 기준을 가지고 그 교회를 선택하겠습니까? สมมุติมีพี่น้องคนหนึ่งในคริสตจักรที่เรารับใช้อยู่ย้ายบ้านไปที่กรุงเทพพี่น้องให้เขาร่วมนมัสการที่ไหนเราแนะนำเขาอย่างไร 그게 바로 설교입니다. เราน่าจะคิดมีผู้รับใช้ที่เทศนาดีใช่ไหมครับให้เขานมัสการที่นั่น 예, 한국에 있는 분위기를 보면 เมื่อเราดูบรรยากาศคริสตจักรเกาหลีครับ 어떤 교회는 길게는 1년까지도 등록을 안 하고 교회 다닙니다. มีพี่น้องบางคนนั้นร่วมนมัสการแต่ไม่ยอมลงทะเบียนนะครับไม่ยอมเป็นสมาชิกเขาไปมาตลอด 그러면서 1년 동안 목사님의 설교를 듣고 생각을 하는 것입니다. เขาร่วมนมัสการนั่งฟังคำเทศนาของโสโวคนนี้ใช้เวลายาวนาน 내가 이런 목사님을 담임 목사로 모실 것인가? เขาคิดไปคิดมาว่าฟังคำเทศนาของโสโวคนนี้จะให้เป็นโสโวในชีวิตของข้าพเจ้าดีไหม 내가 이런 목사님이 지도하에서 신앙생활을 할 หรือ 것인가? ยอมอยู่ใต้การดูแลของโสโวคนนี้ดีหรือเปล่า 그것을 결정하게 되는 기준이 ใน 뭐겠습니까? ที่สุดเขาเลือกคริสตจักรแห่งนั้นเพราะ 그게 바로 설교입니다. การเทศนาของผู้รับใช้คนนั้น 따라서 목회자가 설교를 잘하지 못하고는 교회의 리더십을 행사하기가 어렵습니다. ผู้รับใช้พระเจ้าเทศนาดีนะครับใช้นะครับความเป็นผู้นำได้ตรงกันข้ามเทศนาไม่ค่อยดีนั้นนะครับเราไม่สามารถจะแสดงความเป็นผู้นำได้ 저희 교회는 이제 7명의 부목사님이 계십니다. คริสตจักรที่ครับจะรับใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยมีผู้ช่วยโสโบถึง7 คน 제가 이제 태국에 강의 하나 나오느라고 이번 2주간 동안 교회를 비우게 됩니다. อาทิตย์นี้ครับจะไม่ได้อยู่ที่โบสถ์ใช่ไหมครับ 그러면 그 부목사님이 저를 위해서 일을 할까요? 아니면 자기를 위해서 일을 할까요? ผู้ช่วยโสโบทั้ง7เขารับใช้เพื่อตัวเขาหรือเห็นแก่อาจารย์โกครับขณะที่อาจารย์โกไม่ได้อยู่ที่โบสถ์เขารับใช้เพื่อใครเพื่อเขาหรือเพื่ออาจารย์โก 제가 제 양떼를 맡기고 왔습니다. ข้าพเจ้าโบใช่ไหมครับพี่น้องในคริสตจักรให้เขาดูแลแทนใช่ไหม 근데 부목사님이 그 양떼를 동전해 가지 않을까요? เราไม่ได้อยู่ที่โบสถ์ไม่ใช่อาทิตย์เดียวนะ1 เดือนหรือครึ่งปีเกิดอะไรขึ้นครับโสโบผู้ช่วยโสโบบางคนนั้นนำพี่น้องบางคนไปบุกเบิกคริสตจักรได้หรือเปล่า 어떻게 할까요? 제가 그들을 감시하고 또 어떻게 통제하고 그렇게 해야 될까요? อาจารย์โกอยู่ที่นี่นะบังคับหรือดูแลผู้ช่วยโสโบทั้ง7ได้หรือเปล่ายากใช่ไหม 이때 이 담임 목사의 리더십을 지켜주는 것이 바로 ขณะที่โสโบไม่ได้อยู่ที่โบสถ์นะครับอะไรเป็นความเป็นผู้นำเพื่อเขาครับคือการเทศนา 그래서 담임 목사가 부목사한테 신방을 맡길 수도 있고 โสโบมอบงานให้แก่ผู้ช่วยโสโบเช่นไปเยี่ยมไปเยี่ยมพี่น้อง 행정을 맡길 수도 หรือ 있습니다. ให้เขาบริหาร 그러나 담임 목사가 절대로 맡길 수 없는 게 뭐냐면 설교입니다. โสโบไม่มอบงานให้แก่ผู้ช่วยโสโบนั้นคืออะไรครับการเทศนาในวันแห่งพระผู้เป็นเจ้า
만약 여러분들이 부목사님하고 목회를 한다면 สมมุตินะครับถ้าพี่น้องมีผู้ช่วยโสโบ 여러분들의 설교가 부목사님 설교보다 반드시 좋아야 합니다. คำเทศนาของโสโบจะเป็นต้องดีกว่าคำเทศนาของผู้ช่วยโสโบ 만일 여러분의 부목사님이 여러분보다 설교를 สมมุ 잘한다면 ติผู้ช่วยโสโบเทศนาดีกว่าโสโบเกิดอะไรขึ้น 아마 그 성도들은 그 부목사님을 따라갈 것입니다. พี่น้องบางคนอยากจะติดตามผู้ช่วยโสโบไปแน่นอนครับ 이게 설교예요. นี่คือการเทศนา 그래서 여러분들이 큰 교회를 하고 싶다면 반드시 설교를 성장시켜야 됩니다. ถ้าพี่น้องอยากได้คริสตจักรใหญ่กว่าปัจจุบันเนี่ยต้องเน้นกับเรื่องอะไรการเทศนาก่อน 어차피 교회가 크면 부목사님이 있어야 되고 เมื่อเราคริสตจักรท้องถิ่นที่เรารับใช้อยู่เติบโตขึ้นต้องการผู้ช่วยโสโบใช่ไหม 그것도 훌륭한 부목사님들이 เราอยาก 있어요. ได้ผู้ช่วยโสโบดี 만약 여러분들이 그분보다 설교를 못한다면 แต่ตัวเราเทศนาไม่ดีกว่าเขาอ่ะ 그 부목사가 담임 목사가 되는 겁니다. พี่น้องส่วนใหญ่รับรองว่าไงผู้ช่วยโสโบเป็นโสโบ 그러나 여러분들이 그런 분들과 함께 목회를 하려고 한다 그러면 แต่เรางานร่วมรับใช้กับผู้ช่วยโสโบเหล่านั้น 여러분들이 그들과 함께 할 수 있는 그 이상의 리더십을 가져야 됩니다. ยากครับอย่างนั้นเราจะเป็นต้องพัฒนาใช่ไหมครับเรื่องเทศนาเหล่านี้ 그런 목회자 영도 리더십을 각도로 만들어주는 것이 뭐냐면 그게 바로 설교인 것이죠. การเทศนาทำให้ตัวโสโบมีความเป็นผู้นำในคริสตจักร 따라서 담임 목사에게 있어서 설교는 생명과 같은 것입니다. สั่งอย่างนี้ได้ครับสำหรับโสโบนะครับการเทศนาเป็นเหมือนชีวิต 담임 목사는 설교를 통해서 성도들에게 은혜를 끼치든지 ผู้รับใช้พระเจ้าคือโสโบเทศนาทำให้พี่น้องในคริสตจักรรับพระคุณ 담임 목사를 그만두시든지 หรือลาออกตำแหน่งโสโบเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง 그런 결정하셔야 됩니다. นี่คือการเลือกของเรานะครับ 사모님들이 남편을 도와주는 것도 바로 이것입니다. ส่วนภรรยาขอช่วยหน่อยครับให้สามีของเราพัฒนาในการเทศนานะครับ 남편이 뭘 도와주시겠습니까? ส่วนภรรยาช่วยเรื่องอะไรกับสามีของตนครับ 남편의 설교를 잘할 수 있도록 도와주는 겁니다. สนับสนุนให้สามีนะครับเทศนาดีขึ้นโอเคไหมครับ 제가 이제 이 이후에 또 말씀을 드리겠지만 แล้วจะนะครับอธิบายต่อ 사모님들이 목사님의 이 설교를 도울 수 있는 많은 것들이 있습니다. มีวิธีการที่ภรรยาสนับสนุนช่วยสามีให้เทศนาดีขึ้นครับ 어쨌든 남편의 설교를 잘할 수 있도록 도와야 됩니다. อย่างไรก็ตามนะครับขอใช้วิธีการต่างๆนะให้สามีพัฒนานะครับในการเทศนา 혹시 남편이 미국 신분 계세요? ถามพี่น้องครับขอภรรยาตอบนะครับเกลียดชังสามีไหม 제가 남편 골탕 먹이는 법을 가르쳐드리겠습니다. น่าจะแนะนำวิธีการนะครับส่วนภรรยานะครับรบกวนสามี 토요일 날 저녁부터 남편의 속을 뒤집어 놓으면 됩니다. เราจะทำเรื่องหนึ่งคืนวันเสาร์กับสามีนะครับ 그래서 설교 준비를 못하게 만드는 겁니다. มิให้สามีนะครับตั้งใจเตรียมคำเทศนา 주일날 아침에 가기 전에 대패 싸우는 겁니다. แล้วก็ก่อนที่จะนะครับไปบอกเช้าวันอาทิตย์วันแห่งพระผู้เป็นเจ้านะครับทะเลาะกันทำสงครามกับสามีเลย 그러면은 이제 강단에 가서 설교 잘 못하실 거고 แน่นอนครับสามีใช่ไหมครับไม่มีความสงบสุขก็เลยเทศนาไม่ดีแน่นอน 그게 한 주 두 주 반복이 되면 นะฮะให้สามีเทศนาไม่ค่อยดีวันอาทิตย์นั้นแล้วก็นะครับวันอาทิตย์ต่อๆไป 남편은 그 교회에서 쫓겨날 것입니다. 1 เดือนครึ่งปีเกิดอะไรขึ้นสามีนั้นลาออกแน่นอน 농담입니다. พูดเล่นนะครับไม่น่าเกิดเป็นอย่างนี้เนาะ 자, 그래서 사모님들은 남편의 설교에 절대적인 영향력을 갖고 있는 분입니다. ครับจะพูดอย่างนี้ก็ได้ภรรยาใช่ไหมครับมีอิทธิพลต่อคำเทศนาของสามีครับ 그래서 만약에 사모님이 남편의 설교를 통해서 내가 은혜 받고 있지 못하다면 고민하셔야 됩니다. สมมุตินะครับส่วนภรรยาฟังคำเทศนาของสามีเราไม่รับพระคุณของพระเจ้าสมมุตินะครับเรานะครับรู้สึกว่าเป็นวิกฤต 남편을 위해서 기도하셔야 됩니다. เริ่มอธิษฐานเพื่อสามีหน่อยครับ
그리고 남편의 설교를 어떻게 회복시킬 것인가를 여러분들이 แล้ว 고민하시고 ก็ภรรยาคิดไปคิดมาเราจะทำอย่างไรให้สามีเตรียมคำเทศนาดีกว่านี้ 제 아내는 이 1년 반 전에 천국 갔지만 ปีครึ่งนะครับพระเจ้ารับภรรยาของข้าพเจ้าไปอยู่กับพระองค์ 저희 교회에서 제 설교를 제일 잘 듣는 사람이 제 아내입니다. เมื่อภรรยามีชีวิตใช่ไหมครับเขาเรานั่งฟังคำเทศนาของข้าพเจ้าเป็นคนที่ตั้งใจฟังนะครับ 제 아내는 제가 설교하는 동안에 한 번도 졸아본 적이 없어요. ข้าพเจ้าเทศนาแล้วก็ดูใบหน้าของภรรยาไม่เคยนะง่วงนอนสักครั้งครับตาสว่างแล้วเราฟังกัน 제가 설교를 잘했다는 얘기겠죠. ถือว่าอาจารย์ของเทศนาดีใช่ไหมครับภรรยาไม่ง่วง 나중에 또 말씀을 드리겠지만 이렇게 엄마가 설교를 잘 듣게 되면요 아이들이 설교를 잘 듣습니다. ใช่ครับคุณแม่นะนั่งฟังคำเทศนาของสามีดีใช่ไหมครับลูกๆก็ดูท่าทีของแม่เขาก็ตั้งใจฟังกัน 저희 아이들은 제 설교를 제일 좋아합니다. แล้วก็ลูกทั้งสามนะครับชอบคำเทศนาของพ่อ 네, 아빠의 설교를 듣고 은혜를 받고 เขาบอกว่ารับพระคุณทุกครั้ง 그 은혜 받은 얘기를 저하고 나누기 เขา 때문에 เป็นปันสิ่งที่เขารับพระคุณในการฟังคำเทศ 같이 นา 또 이제 기도 제목을 교환하기도 แล้ว 합니다. ก็เราเป็นปันกันแล้วก็สนาว่าก็อธิษฐานกัน 그래서 설교에 있어서 사모님의 역할이 정말 중요합니다. ใช่ครับในการเทศนาใช่ไหมครับมีบทบาทหน้าที่ของภรรยาสำคัญมาก 자, 이것이 설교입니다. นี่คือการเทศนาครับ 따라서 그렇다면 담임 목사인 여러분들은 이 설교 준비를 언제 하셔야 될까요? อย่างนั้นเราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าใช่ไหมครับเราเตรียมคำเทศนาวันอะไรครับ 언제부터 이 설교가 정말 중요하다면 언제부터 เราให้ 설교를 ความ 해야 돼요? สำคัญกับการเตรียมคำเทศนาใช่ไหมครับอย่างนั้นเราจะเริ่มเตรียมคำเทศนาตั้งแต่วันที่เท่าไรหรือวันอะไร 여러분 어떻게 아세요? ถามพี่น้องแต่ละคนก็ดีมั้งเราเตรียมเทศนาตั้งแต่วันอะไรครับ 어떤 목사님은 토요일 날 하시는 분들이 계셔요. ผู้รับใจบางท่านพูดในใจว่าเขาจะเตรียมคำเทศนาคืนวันเสาร์ 저는 말씀드리겠지만 저는 월요일부터 설교 준비를 합니다. แต่ส่วนข้าพเจ้านั้นเตรียมคำเทศนาตั้งแต่วันจันทร์ 왜냐하면 이 설교가 그렇게 중요하기 때문에. เพราะว่าตัวข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับคำเทศนาก็เลยนะครับเริ่มเตรียมตั้งแต่วันจันทร์ 담임 목사가 뭐 하는 사람인가? ผู้รับใจพระเจ้าคือโสโบเป็นใคร 그 사람은 설교의 특권을 가진 사람인 것입니다. เขามีสิทธิพิเศษในการแบ่งปันหรือเทศนา 그래서 담임 목사는 이 설교 준비에 목숨을 걸어야 합니다. ใช่ครับอย่างนั้นโสโบนั้นจำเป็นต้องเตรียมคำเทศนาด้วยเสี่ยงชีวิต 이런 질문 한번 น่าจะ 해보겠습니다. ถามพี่น้อง 여러분은 설교하실 때 행복하십니까? ขณะที่พี่น้องเป็นปันเทศนามีความสุขไหมครับ 그리고 설교할 때 뭔가 막 흥분되는 그런 것이 ข 있으세요? ณะที่เราเป็นปันหรือเทศนามีความนะครับตื่นเต้นไหม 그리고 이 설교를 할 때 어떤 그 기대감이 있으세요? เมื่อเราเทศนาพี่น้องมีความคาดหวังอย่างยิ่งหรือเปล่า 만약 이 설교가 여러분 스스로를 행복하게 할 수 없다면 เราเทศนาแต่ตัวเราไม่มีความสุข 누구를 행복하게 해줄 수 อย่า 있는가? งนั้นเราจะช่วยใครให้เขามีความสุขได้ครับ 옛날에 그 한국에 백종원이라는 그 유명한 요리사가 있었습니다. ที่เกาหลีนะครับมีเชฟคนหนึ่งมิสเตอร์เป็น 이제 이분이 이제 그 젊은 그 창업하는 식당 창업하는 친구들 도와주는 일이 있었는데 เขาใช่ไหมครับเป็นเชฟนะครับทำอาหารอร่อยใช่ไหมครับเราเรียกว่าเชฟใช่ไหมครับเขาไปช่วยนะครับอนุชนหรือเยาวชนที่เพิ่งเปิดร้านอาหารอยากไปช่วย 근데 이 친구가 열심히 일을 하는데 장사가 잘 안 되는 거예요. แต่อนุชนคนนั้นตั้งใจทำอาหารแต่ขายไม่ค่อยดี 근데 이제 백종원이 와서 이제 보고는 이렇게 말을 เช 했어요. ฟคนนั้นนะครับมาดูที่น้องคนนั้นทำแล้วเสนอแนะน 네가 만들어 놓은 이 음식이 너는 맛있냐? 이렇게 물어본 거야. ำเขาถามว่าคุณทำอาหารประเภทนี้เมนูนี้คุณกินอร่อยไหม 그런데 그 청년이 아니라고 대답을 한 겁니다.
นุชนบอกว่ากินไม่อร่อยครับ 이 청년은 창업을 하면서 เรียกว่าเขาลงทุนใช่ไหมครับแล้วก็เปิดร้านใหม่ 이 요리에 대해서 레시피를 받은 게 있었던 거예요. เข้าร้านดู YouTube นะได้เรซิปีเยอะแยะนะครับ 그 레시피에 너무 충실을 하다 보니까 เขาทำตามนะครับ YouTube 음식이 맛있느냐 맛있느냐를 잊어버린 겁니다. เขาร้านลืมนะก็เลยไม่ได้ลองชิมดูว่าอร่อยหรือไม่อร่อยถูกเปล่าหรือเปล่า 재료도 잘 쓰고 เขาร้านซื้อนะครับวัตถุดิบ 레시피대로 만들긴 했는데 เขาร้านทำอาหารตามนะครับคำแนะนำจาก YouTube 맛이 없는 거예요. เขาร้านทำแล้วไม่มีใครอยากกิน 그때 이제 그 백종원 씨가 이런 얘기를 합니다. เชฟคนนั้นนะครับบอกว่า 너도 맛없는 요리를 누가 하겠냐. คุณกินไม่อร่อยใครจะกินอ่ะ 일단 음식이 네가 맛있어야지. คนที่ทำอาหารชิมดูแล้วก็อิ่มอร่อยใช่ไหมครับอร่อยเดี๋ยวจะได้ลูกค้า 여러분들의 설교가 그럴 수 있습니다. คำเทศนาก็เป็นอย่างนั้นครับเราเตรียมชิมเราอร่อย 굉장히 신학적이고 เรารานเน้นนะศาสนศาสตร์ 굉장히 교리적이고 หรือรานเน้นเราก็เชื่อ 흠잡을 데 없는 설교일 수 있습니다. ไม่มีนะข้อบกพร่องในคำเทศนา 근데 문제는 그 설교가 나한테 은혜가 안 되는 거예요. แต่คำเทศนาไม่เป็นพระพรในตัวผู้เทศนา 그 설교 자체가 나한테 아무런 흥분을 갖고 오지 แล้วก็ 않습니다. ไม่ให้เกิดความตื่นเต้นกับผู้เทศนา 그렇다면 그 설교가 누구를 흥분시키겠습니까? แต่พระเจ้าก็จะเอาคำเทศนาก็แค่ต่อหน้าที่ประชุมใครจะรับพระคุณได้ 그래서 사실 설교는요, 누구에게 들려주기 전에 자기가 은혜를 받아야 합니다. อย่างนั้นเราพูดอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับคำเทศนาที่เราเตรียมให้เป็นพระคุณต่อเราก่อนใช่ไหมครับแล้วจะให้พี่น้องที่ร่วมนมัสการจะรับพระคุณต่อ 내 설교가 나의 도움이 되고 เป็น 나에게 ประโยชน์ 은혜가 แก่ 되는 เรา 겁니다. เป็นพระคุณต่อเรา 그렇지 않으면 가만히 그걸 감동시킬 수 없습니다. ไม่สามารถจะช่วยให้พี่น้องสักคนจะรับพระคุณพาการเทศนาของเราได้ 따라서 여러분들이 좋은 그런 목회를 하고 싶으시다면 설교에 목숨을 거셔야 합니다. ขอพูดอีกครั้งครับถ้าผู้รับใช้แต่ละท่านใช่ไหมครับอยากจะรับใช้ดีในสายพระในพระเจ้าต้องเน้นเรื่องอะไรพัฒนาการเทศนา 네. 이런 설교를 어떻게 할 것인가는 이제 다음 시간에 또 강의하도록 อาจ 하겠습니다. จะนำพักสักครู่เนาะแล้วจะมาฟังต่อ 네. ขอบคุณครับพี่น้องพักแล้วกลับ